ครับก็วันนี้ก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคืนวันพฤหัสนะเช้าวันศุกร์นะครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะฮะตีหนึ่งจะครึ่งแล้วแอดลงรอบสุดท้ายนะฮะมารีวิวแบบสั้นนะครับสำหรับสมาชิกนะฮะห้องหวยหุ้น Channel นะครับไปก็จะมาชี้แจงนะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยสำหรับหวยหุ้นนะอาจต่อไปอาจจะลงให้4 รอบนะครับ แล้วก็อาจจะงดหวยฮานอยไปนะเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะลงเนาะเพราะว่าต้องลงยีกีด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะว่ามันดีไม่ดียังไงเนาะฝากคอมเมนต์ไว้แอดด้วยเนาะอาจจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ที่ไม่ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะห้องรับจับยีกีนะครับ VIP นะฮะก็จะมารีวิวกันแบบสั้นๆนะฮะพิกัดบนเด่นบนฮะวิ่งรูด19ประตูหลักๆก็จะเร่งกัน2โพยนะคือวิ่งโพย1แล้วก็ไปรูดโพย1นะครับเริ่มตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งนะที่แอดปรับไปมาต่อไปเริ่มตั้ง2 ทุ่มครึ่งยิงยาวมาจนถึงตี 1 ครึ่งหลุดไป2 รอบก็ถามสมาชิกที่ยังไม่เคยถอนหรือว่าเล่นแบบไม่มีแอดมินลงเลขให้นะถ้ามาเจอแบบนี้คิดว่าจะได้ถอนกันไหมก็ถามใจเธอดูเนาะต่อไปนะฮะเป็นวินบนนะฮะวินบนก็ปรับไปรอบ5 ทุ่ม45นะฮะจนถึงตี 1 ครึ่งก็หลุดไป2 รอบเช่นกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นเด่นบนล่างนะฮะแต่2 ทุ่มครึ่งเหมือนกันจนถึงตี 1 ครึ่งนะฮะหลุดไป2 รอบสำหรับขาลูดทั้งหลายถ้ามาเจออย่างนี้ก็น่าจะลูดกันมันเลยทีเดียวเชียวน่าจะถอนกันสำหรับคนที่เล่นหนักๆนะฮะคือไม่ต้องเล่นกันทุกรอบนะเล่นรอบ2 รอบเล่นถอนนอนรอนะก็ติดจำห้องเนาะก็น่าจะได้ถอนกันยาวๆอยู่เหมือนกันบนล่างเจาะบวก2นี่คืออะไรบนนี่คือเข้าบนนะครับล่างก็คือเข้าล่างนะเจาะนี่คือเข้าเลขเจาะเขาเจาะเด่นให้นะบวก2นี่คืออะไรบวก2คือเลขฟันที่อัดฟันให้นะทางที่บวกกันทั้งหลายบวกนะนั่นคือเลขที่อัดเจาะเข้านะครับเจาะบางทีเจาะมา2 ตัวเลยอย่างรอบ3 ทุ่ม 15นะฮะแอดให้2 3นะครับมันออกมา2 4 3นะล่าง4 6นะครับคือเข้าบนนะแล้วเข้าเจาะแตกนะแตกคืออะไรแตกคือมาเลขมา2 ตัวเลยสำหรับคนที่เจาะเป็นลากนะลาก3 ตัวก็ลากไปเลยถ้าได้2 3ก็ลากไปเลย2 0 2 1 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7นะก็2 3ตั้งแต่2 3 0จนไปถึง239นะฮะยังไงมันก็ได้นะครับก็อีกตัวนึงนี่เป็นปัก10นะฮะบอทนะครับปัก10นะ5 ตัวนะครับนี้จะบอทลงให้ตั้งแต่รอบแรกจนรอบสุดท้ายเลยเนาะเอาง่ายๆนะตั้งแต่บอทก็เริ่มตัดมาตั้งแต่รอบ3 ทุ่มครึ่งนะฮะจนถึงทุ่มครึ่งเหมือนกันนะฮะบอทหลุดไป3 รอบนะครับตามใจเธอดูเนาะขาปักทั้งหลายส่วนนี้ลูดนะพิกัดบนลูดอันนี้ก็บอทลงให้แต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายเหมือนกันนะทั้งหมด88 รอบนะครับตั้งแต่4 ทุ่ม 15หลุดไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 รอบนะครับตามใจเธอดูนี่แค่บอทเนาะแล้วแอดจะขนาดไหนก็ตามใจเธอดูมาเลื่อนกันให้ดูข้างบนจะได้ไม่ว่าแอดทำคลิปตัดคลิปนะไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นเนาะก็นะก็สำหรับใครนะที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในห้องรับจับยีกีนะเป็นสมาชิกสมัครฟรีนะฮะสมัครฟรีนะลิงก์ใต้คลิปนะสมัคร
หรือแอดมาสอบถามแจ้งยุทธแจ้งนั้นได้เลยนะครับลิงก์ไลน์ก็ใต้คลิปลิงก์สมัครก็ใต้คลิปนะฮะสมัครแจ้งยุทธดึงเข้ากลุ่มทันทีมีห้องหวยหุ้นชาแนลกับห้องรับจับยี่กี่ให้เข้า2 ห้องเนาะก็วันนี้มันจะดึกแล้วแอดก็ง่วงแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ